ดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของวันนี้นะคะเราจะกำลังเดินทางไปพะเยานะคะไปกับป๊าป๊าวันนี้เราก็ลืมด่าแล้วก็เดินทางมาสักพักแล้วนะคะ ใช่ แวะต้มไข่เรียบร้อย ใช่ ต้องทำหน้าอย่างนั้น โอเคโซเฟอร์ก็จะเลี้ยวไปทางลัดตรงนี้ตรง อันนี้ค่ะ ลัดไปพะเยาเลยนะ พี่อันนี้ค่ะนัด นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะฟ้าแม่ขจาร อาจารย์ แม่ขจารร้องเพลงเก่งมาก ไม่รู้ไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ทำอะไร ฮะ ทำอะไรคะ ฮะ คาดว่าจะถึงเท่าไหร่เนี่ย17:20 น.เหนื่อยไหมคะตาเหนื่อย ก็หลับด้วยขับด้วย หลับด้วยขับด้วย ตาย แล้วคนนี้เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย อิ่มแป้ สาธุคนนี้ สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ทุอีก เราอยู่แยกไหนเนี่ยเขาอยู่แยกกวนพะเยาแล้วป่ะ หา พะเยาเจ้าวันนี้มาแล้วเจ้า ให้เจ้า ฮะเจ้ากระเจ้า ใช่ ถึงหรือยังเนี่ย ถึงยังนะ ฮะเมื่อกี้กินไข่ไปกี่ฟอง ปวดบอล 6 ฟอง กินหมดลึ้งเลยค่ะ ค่ะ หิวข้าวอยู่ไหมเนี่ย สาธุ ฮะ ซ่า ซีซ่า ลิซ่า จริงเหรอ ไม่ใช่ ซันซื่ออะไรนะ ชาลิซ่าแล้วอะไร ไม่รู้อ่ะ ปุ๊บป่า แล้วพระอาทิตย์ส่องหน้าแสบตา เด็กภาษาจีนคำว่าอะไรเนี่ยฉันเชื่อ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงรายทะลุพะเยามาเชียงรายแล้ว
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะใช่ไหมเมื่อกี้ไปเดินถนนคนเดินอย่าไปเล่นของเขาบรรยากาศเชียงรายเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ สนุกค่ะยังไม่ได้บ้านเลยค่ะ ยังไม่ได้บ้านอยู่เลยเหรอคะ ใช่ค่ะ แล้วจะไปนอนไหนล่ะคืนนี้ นอนในรถมั้ง ฮะ นอนในรถมั้ง น้องแล้วทำไมฟันเป็นสีชมพูล่ะคะเนี่ย ช่วยกินใส่ไหน เป็นสายไหมอันนี้คือสีเหลืองนี่ไม่งั้นเดี๋ยวฟันเหลือง อร่อยไหม อร่อย เหรอคะนี่นะคะ ไปเดินถนนคนเดินมาแล้ว พ่อไปอีกค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายเมื่อกี้คนเยอะถนนคนเดินก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน พวกคนขา ฮะ พวกคนขาพ่อหนูอึค่ะ อะไรจะขนาดนั้นไม่ต้องบอกก็ได้ โอเคนะ เดี๋ยวตอนถึงห้องเดี๋ยวรีวิวนะคะบ๊ายบาย ไอ้ดันถึงโรงแรมแล้วค่ะ เด็กยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยกระโดดขึ้นที่นอนดมใช่ไหมง่วงแล้วคะนอนเลย จะนอนพอไหมเนี่ยป๊าตัวใหญ่เริ่มเลยอ่ะฮะ เราจะนี่ นี่จะตกเตียงหรือเปล่า ที่ที่ไหน ห้องนอนแบบ เก่านะคะ ออกแนวเก่าๆดูตัวทีวีลูกมินิ เสียงแม่แหบป้าเข้าห้องน้ำละ